ครับก็กราบสวัสดีนาทุกท่านครับผมริวเหมือนเดิมครับมาซ้ำหมายเดิมครับผมมาลุ้นกันดูครับว่าจะได้ปลานิลไซส์สวยๆหรือเปล่าครับผมไปลุ้นกันเลยครับผมหมายแรกครับเป็นยังไงอะไรครับมาแล้วเม็ดแรกเลยครับมาแล้วครับเม็ดแรกครับมาไวเหลือเกินท่านแรกก็คือท่านอาจารย์บารอกมุฮัมมัดบารอกเป็นคนแรกนะครับเดือนแรกคนผู้สอนนะครับขอให้พี่น้องท่านได้มีเสียงนี้แล้วเราจะสัมพันธ์ต่อกันไปด้วยว่าเรื่องการละหมาดจะป้องกันแล้วก็รับประกันก็ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวมาเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ศึกษาผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการมัสยิดอาจารย์นี้ได้เปิดทำการเรียนการสอนศึกษาผู้ใหญ่เริ่มตั้งแต่ว่าที่ผู้ใหญ่นะครับฮะปลานิลให้น้องนั้นได้เตรียมตัว สวยอยู่นะก็คือแนะนำเขาแล้วก็ เขาไถเขากันพวกไอ้นี่ไงพวกมันไม่ชอบแข่งรถกันอ่ะ คนนะครับ ว่าไงเอารถอ่ะ นะครับ เขาก็เลยไถเลยก่อนเทียบเลยนะ นะครับปลอดภัย อ๋อมันเอาลงมาใช่ไหม ใช่มันลงมาแล้วมันแข่งแล้วมันหน้าแรงผมมันจะฟุ้งไง ครับ เกิดหรือว่ากระทรวงนะครับในวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนั้นได้เตรียมตัวมาจากบ้านก็คือติดแมสติดจากติดตัวมาเรื่อยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้หลังจากนั้นแล้วก็ไปจนถึงเวลาละหมาดซุบนะครับ ไม่ลงเลยตัวเล็กไม่ลงเลย
ครับช่วงนี้ก็เงียบเลยครับผมนิ่งสนิทเลยอันเสียงแมคโครก็อยู่ทางซ้ายครับแล้วจะขุดยังกันครับ มาลุ้นกันต่อครับผมหอดเที่ยงครับก็กราฟแล้วครับ อันนี้ประมาณ40 โมงแล้วครับ4 โมงเช้าแล้วตกลอยแล้วมาตกไม้ตายได้เลยครับครับไซส์สวยอ๋อใส่งามๆครับใส่สวยๆนี่โอ้โหเม็ดสุดท้ายครับครับกราฟแล้วครับผมเที่ยงละมีเวลาหอดเที่ยงครับมาเบิ่งป้าร่วมนะครับนะก็ได้อยู่ครับประมาณนี้ครับ
ใส่งามๆนี่แหละครับก็โต6 ตัวบรรยากาศครับช่วงเที่ยงครับมีเวลาหอเที่ยงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยอะใสสั้นลั่นตะหลิงด้วยนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเก็บของเรียบร้อยครับอีพี่นาสิไปหมองไหนก็ติดตามอีกเทื่อนึงด้วยครับเด้อเจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ